ส่วนปัญหาการประมงโดยผิดกฎหมายนะคะหลังจากที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดมาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มีเรือประมงที่ผิดกฎหมายหลายลำทีเดียวที่ไม่กล้าออกไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่บังคับใช้อย่างเข้มข้นแล้วเรื่องของกฎหมายอย่างประมงจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้มีเรือประมงที่ไม่ถูกกฎหมายต้องจอดเทียบท่าไม่สามารถออกทำการประมงได้อีกประมาณ200 ลำค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรืออวนลากไปดูกันนะคะที่จุดตรวจศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ยังคงตรวจประมงที่ผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวดโดยเรือประมงบางลำค่ะได้นำเอกสารหลักฐานมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนจะแจ้งนำเรือออกไปทำการประมงเพื่อได้ไม่ต้องเสียเวลาซึ่งหากหลักฐานไม่พร้อมเรือประมงจะไม่สามารถออกทำการประมงได้ขณะเดียวกันทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.เขต 4 สงขลาออกหน่วยบริการเคลื่อนที่นะคะให้กับประชาชนหลังจากที่มีการเรียกร้องมาค่ะบอกว่าอยากให้มีการออกมาให้ความรู้เรื่องของการออกเรือประมงที่มีการใช้วิทยุสื่อสารในเรือประมงด้วยทั้งวิทยุเครื่องใหญ่และวิทยุมดดำเพื่อขออนุญาตการใช้เครื่องและขออนุญาตติดตั้งเสาวิทยุที่ถูกต้องตามกฎหมายรวมทั้งออกใบอนุญาตพนักงานวิทยุคมนาคมในเรือประมงให้ชาวประมงในจังหวัดสงขลาด้านนายก่อเกียรติกูลแก้วประมงจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าภาพรวมของจังหวัดสงขลาค่ะมีเรือประมงผิดกฎหมายอีกประมาณ200 ลำนะคะที่ไม่สามารถออกหาปลาได้ส่วนใหญ่เป็นเรืออวนลากค่ะโดยตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารที่เข้มงวดกับเรือประมงที่ผิดกฎหมายทำให้กลุ่มเรือที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ล่ะค่ะไม่กล้าออกไปหาปลา